มุมบ้านลานสวน EP นี้จะชวนคุณมาเรียนรู้วิธีการจัดการกับเพลี้ยศัตรูพืชอันดับหนึ่งที่มักดูดกินน้ำเลี้ยงจากต้นไม้ของเราจนได้รับความเสียหายโดยน้ำด่างจากขี้เถ้าสูตรภูมิปัญญาท้องถิ่นตามแบบฉบับของเกษตรอินทรีย์เพลี้ยแป้งเป็นแมลงศัตรูพืชอันดับต้นๆที่เรารู้จักกันดีมักพบระบาดในช่วงหน้าแล้งมากกว่าในช่วงหน้าฝนแบ่งออกเป็นสองจำพวกคือเพลี้ยแป้งหางสั้นและเพลี้ยแป้งหางยาวจัดอยู่ในกลุ่มแมลงขนาดเล็กมี6 ขาขยายพันธุ์ได้ทั้งอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศกล่าวคือเพศเมียสามารถออกไข่และขยายพันธุ์ได้โดยไม่จำเป็นต้องได้รับการผสมพันธุ์จากเพศผู้มีทั้งประเภทออกลูกเป็นตัวและออกลูกเป็นไข่ในเพศผู้จะมีปีก1 คู่ลักษณะคล้ายแตนหรือแมงหวีขนาดจะเล็กกว่าตัวเมียเพลี้ยแป้งมักอยู่อาศัยรวมกันเป็นกลุ่มตัวเมียสามารถออกไข่ได้ตั้งแต่50 ถึง 600 ฟองและฟักออกมาเป็นตัวได้ภายใน10 วันแพร่พันธุ์ได้มากถึง6 ครั้งต่อปีสำหรับในบ้านเราพบเพลี้ยแป้งอยู่4 สายพันธุ์หลักๆก็คือเพลี้ยแป้งสายพันธุ์ตัวลายเพลี้ยแป้งสายพันธุ์สีเขียวเพลี้ยแป้งสายพันธุ์สีชมพูและเพลี้ยแป้งสายพันธุ์แจ็คเบียดเล่พืชที่ถูกเพลี้ยแป้งดูดกินน้ำเลี้ยงก็จะหยุดการเจริญเติบโตทำให้ใบหงิกงอผิดลูกใบเหลืองและร่วงหลายครั้งก็สามารถทำให้ต้นไม้ยืนต้นตายได้เพลี้ยแป้งจะสร้างน้ำหวานและล่อให้มดเข้ามากินและมดก็จะทำหน้าที่เป็นพาหะนำพาตัวเพลี้ยแป้งให้กระจายไปยังส่วนต่างๆของพืชได้อย่างรวดเร็วอีกทั้งสิ่งที่ขับถ่ายของเพลี้ยแป้งนั้นก็ยังเป็นอาหารชั้นเลิศให้กับลาดำจึงมักพบว่าเมื่อเกิดการระบาดของเพลี้ยแป้งก็มักจะตามมาด้วยการระบาดของลาดำอีกด้วยสำหรับเกษตรเคมีจะนิยมใช้สารเคมีกลุ่มมาลาไทออนในการกำจัดเพลี้ยแป้งแต่สำหรับเกษตรอินทรีย์แล้วจะเน้นการป้องกันตั้งรับมากกว่าที่จะกำจัดโดยใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านที่สามารถทำได้ง่ายๆและประหยัดเงินในกระเป๋าทั้งยังไม่ส่งผลเสียใดๆต่อพืชต่อสิ่งแวดล้อมและต่อตัวผู้ใช้เองทั้งในระยะสั้นและระยะยาวที่สำคัญวัตถุดิบที่ใช้ยังหาได้ง่ายๆในครัวเรือนนั่นคือขี้เถ้าถ่านจากไม้ขี้เถ้าเป็นผลพลอยได้จากการเผาไหม้ของถ่านไม้ในการประกอบอาหารภายในครัวเรือนซึ่งมีประโยชน์ต่อพืชมากมายทั้งนี้เพราะมีสารซิลิก้าที่มีชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์ว่าซิลิคอนไดออกไซด์สารชนิดนี้มักพบอยู่ตามธรรมชาติมีส่วนช่วยให้พืชมีความแข็งแรงเนื่องจากเป็นส่วนประกอบหลักของผนังเซลล์พืชใดที่มีผนังเซลล์แข็งแรงก็จะมีภูมิต้านทานแมลงและโรคได้ดีขึ้นนั่นเองซิลิคอนมักถูกนำมาใช้ประโยชน์ในการป้องกันศัตรูพืชมากกว่าเพิ่มผลผลิตเนื่องจากช่วยให้ท่อน้ำเลี้ยงของพืชขยายตัวเพิ่มขึ้นทำให้พืชสามารถปรับตัวและทนต่อสภาวะอากาศและอุณหภูมิที่แปรปรวนฉับพลันได้ดีทั้งยังช่วยเสริมความแข็งแรงของลำต้นไม่ให้ล้มเองจากการใช้ปุ๋ยยูเรียเร่งการเจริญเติบโตโดยพืชจะดูดซึมสารนี้ทางรากและทางใบในรูปแบบของเหลวนอกจากนี้ขี้เถ้าถ่านยังช่วยลดความเป็นกรดของดินเนื่องจากมีสถานะเป็นด่างและยังมีแคลเซียมและโพแทสเซียมซึ่งช่วยกระตุ้นให้พืชออกดอกได้ดีการใช้ผงขี้เถ้าถ่านโรยที่รอบๆโคนต้นยังมีผลช่วยไล่หนอนผีเสื้อบุ้งและทากสามารถใช้ได้ดีกับพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับผักสวนครัวกระทั่งพืชเศรษฐกิจแต่ก็ควรใช้ในปริมาณที่เหมาะสมเพราะหากมากจนเกินไปสารซิลิก้าก็จะไปหักล้างคุณประโยชน์ของไนโตรเจน
ที่เป็นสารสำคัญในการเจริญเติบโตของพืชได้การทำน้ำด่างขี้เถ้าสามารถทำได้เองง่ายๆและแทบไม่ต้องควักกระเป๋าซื้อวัตถุดิบใดๆเลยสูตรนี้นอกจากจะดีต่อพืชแล้วยังดีต่อตัวของเราเองด้วยเพราะไม่มีสารเคมีเจือปนไม่ตกค้างในธรรมชาติและไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพของผู้ใช้ทั้งในระยะสั้นหรือระยะยาวขั้นตอนในการทำเริ่มแรกให้นำขี้เถ้าถ่านเทลงในภาชนะสำหรับผสมจากนั้นเทน้ำสะอาดตามลงไปแล้วคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีตั้งภาชนะผสมน้ำขี้เถ้าถ่านทิ้งเอาไว้อย่างน้อย1 คืนเพื่อให้สารซิลิก้าละลายตัวอยู่ในน้ำหากไม่รีบใช้จะทิ้งเอาไว้ 3-7 วันก็ได้แต่น้ำด่างที่ได้ก็อาจจะมีความเข้มข้นสูงจึงต้องลดอัตราส่วนลงไปจากอัตราส่วนปกติเมื่อนำไปใช้งานเมื่อครบกำหนดวันจะเห็นว่าขี้เถ้าถ่านจะตกตะกอนลงไปนอนที่ก้นภาชนะและน้ำจะมีความใสขึ้นหากเราลองสัมผัสน้ำดูจะรู้สึกได้ว่าน้ำมีความลื่นมือมากกว่าปกติจากนั้นให้ช้อนเอาเศษถ่านและขี้เถ้าที่ลอยอยู่ออกทิ้งให้หมดและใช้กระชอนกรองเอาเฉพาะน้ำขี้เถ้ามาใช้ในกรณีใช้กระบวยลดน้ำก็ไม่จำเป็นต้องกรองละเอียดมากมายนักแต่หากใครที่ใช้เครื่องพ่นยาหรือกระบอกฉีดควรกรองด้วยผ้าขาวบางอีกครั้งในขั้นตอนสุดท้ายนี้เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีตะกอนเข้าไปปะปนและอุดตันที่หัวฉีดได้จากนั้นก็แบ่งบรรจุใส่ขวดพลาสติกเพื่อเก็บเอาไว้ใช้งานอัตราส่วนและวิธีการใช้นำน้ำขี้เถ้าถ่าน250มิลลิลิตรผสมกับน้ำเปล่า10 ลิตรนำไปฉีดพ่นทุกๆส่วนของพืชในทุกๆ 5-7 วันควรฉีดพ่นในเวลาเย็นเฉพาะช่วงที่พบการระบาดของเพี้ยก็พอนะครับเพราะอย่างที่กล่าวไปแล้วข้างต้นว่าสารที่อยู่ในน้ำขี้เถ้าถ่านจะมีฤทธิ์หักล้างคุณประโยชน์ของไนโตรเจนได้ถ้าเราฉีดพ่นมากหรือบ่อยจนเกินความจำเป็นก็อาจจะส่งผลลบต่อการเจริญเติบโตของพืชได้ขอบคุณที่รับชมโปรดกดติดตามและรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ